วันนี้เรามาบินเครื่องบินบังคับระยะไกลกันนะครับเครื่องบินบังคับรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องบินบังคับวิทยุรุ่น F22 นะครับสามารถบินได้ไกลประมาณ 200-300 เมตรนะครับความสูงอยู่ที่ประมาณ 10-15 เมตรนะครับแบตเตอรี่เล่นได้ประมาณ 20-25 นาทีลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อไปให้บุตรหลานนะครับแนะนำให้ซื้อแบตเตอรี่สำรองไปด้วยนะครับเพื่อการเล่นที่ต่อเนื่องนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้า TikTok Shop ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับนะส่งฟรีด้วยครับ